กรุงเทพศาลหลักเมืองเราก็คือศาลหลักของบ้านดูมันดิทราบค่ะเห็นเขาบอกว่าคุณมีแพ้ยาอะไรใครแล้วเราก็วิ่งจริงๆเหรอตอนนั้นวิ่งเอาฟิลเหนื่อยก็เดินโอ้โหก็เยอะนะถ้าจะพูดตามตรงเลยว่าเราชอบพี่ซีเพราะสิ่งนี้เลยปี้และมิดกับรายการจันไลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไลจันโลงครับเป็นรายการที่เชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับหนึ่งบุคคลที่เรียกว่าเด็กมหัศจรรย์เป็นคนที่มีพรสวรรค์และมีพรแสวงสูงครับเป็นคนที่เติบโตในบ้านดูมันดิได้น่ารักมากๆแล้ววันนี้เขามาอยู่ในรายการเราถือว่าเป็นเกียรติกับรายการเรามากๆครับและผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนเรียกร้องหาเขาอยากเจอเขาวันนี้ได้เจอแล้วนะจ๊ะนี่เลยครับน้องนุ่นนิวครับสวัสดีครับมาแล้วหรอเย่มาสักทีถ้ากรุงเทพศาลหลักเมืองเราก็คือศาลหลักของบ้านดูมันดิเป็นศาลไม่เป็นศาลได้ไหมไม่เป็นเสาหลักแล้วเป็นเสาหลักเป็นเสาหลักของบ้านดูมันดิเลยเป็นเสาแต่ไม่เป็นศาลได้ไหมครับดูแบบทุกคนต้องกราบไหว้อยู่ไม่โอเคน้องนุ่นนิวครับวันนี้จับพัดจับผูยังไงถึงมาออกรายการพี่ได้ครับวันนี้ว่างครับเคลียร์คิวเคลียร์คิวจัดการคิวบอกว่างกันใช้คำว่าเคลียร์คิวมาแต่หลังจากนี้ก็มีไปต่ออยู่เดี๋ยวมีไปต่ออีกใช่ไหมงั้นรีบสัมภาษณ์ดีกว่าเพราะเป็นแฟนเนี่ยเรียกร้องอยากเจอเราแล้วก็อยากฟังเรื่องราวหลายๆเรื่องที่ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเห็นเขาบอกว่าคุณมีแพ้ยาอะไรยาต้องแล้วแต่ว่าหมอคนไหนเป็นคนจ่ายยาให้ถ้าเกิดหมอดีก็จะไม่แพ้แต่ถ้าพี่ป๊อปปี้จ่ายอย่างเงี้ยแพ้หมดแพ้แต่ก่อนจ่ายแล้วใช่ไม่กินแรงนะคะหนูขาเอาถามก่อนดีกว่าอยากรู้จริงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เนาะต้องใช้ว่าณวันนี้เนี่ยหนูถือว่าเต็มที่กับวงการบันเทิงมากๆแล้วถ้าเรายังเคยจำความมันได้เราเคยพูดคุยว่าวันนั้นหนูเตรียมรับแรงกระแทกเลยนะเตรียมตัวที่แบบจะต้องแบบมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่านี้นะแล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วก็ถ้าเทียบกับวันแรกอะก็มาไกลมากๆจริงๆแหละเพราะว่าแบบช่วงแรกก็ทำอะไรไม่เป็นเลยเป็นเด็กน้อยแบบก็คือเด็กที่ใช้ชีวิตเป็นวันทุกวันนี้ก็ยังจริงๆลึกๆยังเป็นแบบนั้นอยู่ครับแต่ว่าเรามีหน้าที่การงานที่เราต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นแล้วแอบเสียดายเวลาในวัยเด็กไหมเคยคิดไหมจริงๆว่าถ้าเราไม่มาตรงเนี้ยเราอาจจะเป็นคนที่ไปใช้ชีวิตสนุกสนานกับเพื่อนๆคิดครับคิดอยู่บางช่วงบางเวลาที่แบบท้ออย่างเงี้ยเพราะว่าบางช่วงก็จะงานเยอะหรือว่ามันจะมีบางงานที่แบบทำให้เครียดก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเด็กคนอิจฉาเด็กคนอื่นจังเลยที่เขามีเวลาชีวิตได้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนในวัยรุ่นแบบเนี้ย22 23อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเริ่มไม่มีตั้งแต่ประมาณช่วง21แล้วแหละซึ่งนี่คือวัยเรียนเลยนะใช่มันจะเป็นวัยที่ได้อยู่กับเพื่อนได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพอเราทำงานอ่ะเวลาไปเที่ยวเวลาใช้ชีวิตเราจะน้อยลงแต่ว่าเราเริ่มทำงานไวกว่าคนอื่นครับบางทีเราก็จะแอบคิดว่าเสียดายเวลาจังแต่ว่าพอมาคิดอีกมุมนึงตอนนั้นมันแค่ฟีลตัดพ้อครับเพราะว่าเหนื่อยช่วงท้อเฉยๆช่วงเหนื่อยใช่แต่พอทำงานแบบเวลาได้ออกไปทำงานเจอเพื่อนเจอคนเจอสังคมแล้วก็เวลาที่เราทำงานออกมาสำเร็จแล้วอ่ะเราก็จะไม่คิดถึงตรงนั้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเรายอมไม่มีช่วงเวลาแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเราก็จะได้อะไรที่คนอื่นอาจจะไม่มีเหมือนกันก็ต้องแลกครับต้องยอมแลกเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยอยากรู้ว่าสีผมเรานี่คือกับคิ้วนี่คือเป็นธรรมชาติเลยไหมอันนี้ธรรมชาติแล้วเกิดมาเป็นแบบนี้เลยถูกไหมใช่เกิดมาแบบนี้เลยเกิดมาก็หัวสีนี้เลยเขาเรียกว่าสีอะไรอ่ะสีน้ำตาลอันนี้ออกน้ำตาลทองใช่ซึ่งเป็นธรรมชาติของเราเลยคิ้วอาจจะเข้มกว่าหน่อยไม่หน่อยนะคิ้วอาจจะมีความดำกว่าหน่อยแต่จะมีความน้ำตาลทองอยู่แต่เป็นธรรมชาติอันนี้ใช่ไม่ได้แบบไปทำสีผมอะไรที่อย่างที่คนไม่เข้าใจทำเลยโรงเรียนเมื่อก่อนเขาไม่ทยอมสีผมเขามีมาตรการใหม่แล้วนะวันนี้เขาไม่มีการแบบจัดการเรื่องระเบียบของรอไม่ได้ติดตามเลยไม่มีแล้วตอนนี้คือระเบียบของเส้นผมคือน้องๆนักเรียนสามารถจัดการตัวเองได้เลยแต่เรื่องย้อมสีนี่ยังไม่แน่ใจแต่เรื่องทรงผมเขาไม่จำกัดนะโอ้ยเมื่อก่อนต้องตัดผมสั้นมากหุยอะไรมีภาพเหล่านั้นด้วยเหรอมีครับเมื่อก่อนเรียนรดด้วยนะเรียนรดด้วยพี่ไม่รู้เหรอเล่าช่วงนั้นหน่อยไม่รู้ผมว่าอันนี้เคยเล่าที่ไหนมาก่อนป่ะคือแบบเรียนรด
ก็เรียน3ปีครับตั้งแต่ม4ม5ม6เรียนแค่3ปีแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะสบายใจแล้วเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารใช่เมื่อก่อนก็เลยเรียนละกันตัดผมสั้นนาหัวเกรียนเลยครับแล้วเมื่อก่อน นักเรียนเลยอ่ะ ใช่แบบหัวขาวเลยเพราะเมื่อก่อนน่ะเคร่งเดี๋ยวนี้อาจจะแบบให้ไว้รองทรงได้เรียนรดเขาเริ่มอร่วย ผ่อนนิดหน่อย ใช่ครับเมื่อก่อนก็หัวขาวตรงนี้ แล้วเมื่อก่อนยังไม่รู้ว่า เวลาตัดผมสั้นน่ะเราควรจะทำทรงผมยังไงดีเมื่อก่อน ตลกมากเมื่อก่อนจะหัวขาวตรงนี้ขาวไปหมดเลย ใช่แล้วก็ข้างหน้าจะมีอยู่หย่อมหนึ่งแล้วเป็นหย่อมแบบยาวๆลงมานิดนึงรู้สึกว่าม 4ม5เป็นแบบนั้น แต่พอตอนม6ปุ๊บมีอยู่ครั้งหนึ่งที่โอเคผมยาวแล้วก็ไปโดนตัดที่นู่น ที่ศูนย์เอา ใช่ครับที่ไปตัดเขาไถอย่างนี้เลยไม่เหลือเป็นหย่อมแล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันดูดีกว่าตอน ก็ยัง ที่ ดีกว่า มันดีกว่ามันฟีลสกินเฮดน่ะ ใครที่อยากเห็นนุนิวรอนแบบนั้นนะ ไม่หรอ อย่าเห็นอย่าหาเลย อย่าหาดูนะฮะ ผมก็ไม่เคยปล่อยด้วย ซึ่งไม่เคยมีรูปแบบนั้นให้เห็นด้วยเนาะ ปกติป้ามาจะแบบเอารูปสมัยก่อนมาปล่อยบ้างตอนเด็กตอนเรียนเงี้ยแต่ว่าตรดคือห้ามไว้เลย ขอเถอะแม่ ห้าม ขอเถอะป้ามา เล ขอย นะ ไม่ได้ครับมัน แต่ถ้าคนดูขอแล้วขออยากเห็น ไม่ให้เห็น อยาก หรอ เห็ ก นดีกว่าเพราะว่านี่คือผมธรรมชาติเราเกิดมาผมสีนี้ ใช่ อยู่แล้ว ปกติเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ เห็นไหมอย่าไปดูเลยฮะรูปเก่าๆแต่อยากให้เล่าเรื่องในสมัยแบบรอดอนิดนึงได้ไหมว่าแบบก่อนจะเป็นรอดอเนี่ยคุณต้องมีการวิดพื้นต้องเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องการวิ่งเรื่องการวิดพื้นเรื่องการดึงข้อนูนิวพูดมาเสมอตลอดที่อยู่ในวงการคือเรื่องการออกกำลังกายหนูไม่เอาเลย ไม่เอา แล้ว ใช่ อะไรเลยทำให้เราไปเข้ารอดอได้เล่าเรื่องออกกำลังกายแล้วกัน ตั้ ตั้งแต่เด็กๆแล้วเมื่อก่อนนู่นป้าจะเป็นสายให้ผมลดน้ำหนัก ส่วนม้าจะเป็นสายหาของกินมาให้กิน ก็คือเพิ่มหนักให้รา เพิ่มจนแบบเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เมื่อก่อนก็จะทะเลาะกับป้าด้วยว่า เนี่ยป้าอยากให้ลดนะ เพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพด้วยแล้วก็ป้าก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลดแล้วจะแบบดูดีขึ้นนะแต่เราก็ไม่เอาไม่ชอบก็ไม่ได้อยากจะไม่อยากออกกำลังกายมันเหนื่อยก็จะแบบทะเลาะกับป้าประจำแต่ไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงนะก็คือแบบเถียงแหละก็คือไม่แบบดื้อใช่แต่สุดท้ายก็ทำอยู่ดีป้าก็แบบส่งไปเรียนกีฬาเคยเรียนฟุตบอลค่ะแต่เรียนได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิกโอ้โหดูนิวเตะฟุตบอลโอ้แม่เจ้านึกภาพไม่ออกเลย มันนานมากแหละป้าก็จะเล่าว่าเมื่อก่อนตอนเตะก็จะทำหน้าแบบหงิกไปด้วยแล้วก็วิ่งเตะไปด้วยตอนนั้นเตะด้วยความโมโหแหละไม่ได้ความชอบเลยนะตอนนั้นเรียนกับพี่ชายด้วยพี่ชายก็ไปเรียนด้วยกันใช่แต่ว่าพี่ชายจะเรียนนานกว่าผมมาเรียนแป๊บเดียวแล้วก็เลิกแล้วจากนั้นก็มีเรียนว่ายน้ำเรียนแบดแต่ว่าเรียนอะไรก็ไม่ได้เรียนนานหรอกเรียนแป๊บเดียวแล้วก็เลิกคือเราเป็นคนชัดเจนกับเรื่องนี้มากใช่ไม่ชอบสุดท้ายมาจบที่ป้าก็ซื้อลู่วิ่งให้ลู่วิ่งให้ที่บ้านใช่ครับหลังจากนั้นหุ่นก็เริ่มแบบผอมลงแล้วเราก็วิ่งจริงๆเหรอตอนนั้นวิ่งครับก็เหตุผลที่นุนิวพอจะมีแบบผมมามีกล้ามตรงนี้ใช่ถ้ามีคนสังเกตก็คือเราจะมีต้นขาที่เหมือนจะดูแข็งแรงเลยมีรากฐานมั่นคงดูมีแบบว่ามีความแบบเฮียชอบพูดตลอดว่าอยากขาแบบผมเพราะว่ามันมีผมมันมีกล้ามเฮียชอบบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยต้นขาเฮียอยากมีกล้ามแบบนี้บ้างเวลามีต้นขาชัดๆเขาจะมีตัว P นิดนึงใช่ไหมใช่ถ้าผมเก่งมันจะขึ้นมาชัดเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนะวิ่งแล้วเมื่อก่อนออกกำลังกายวิ่งกิโลแต่ก่อนนะเมื่อก่อนวิ่งบนลู่ครับแบบวิ่งเอาฟิลเหนื่อยก็เดินก็คือไม่ได้แบบว่ากดดันว่าต้องเพจนี้ต้องคุมเวลาเท่านี้ส่วนใหญ่จะต้องมากกว่าครึ่งชั่วโมงครับมากกว่าครึ่งชั่วโมงด้วยความเร็วที่ก็ถือว่าจ็อกแล้วกันเนาะไหมก็หรือว่าวิ่งจริงๆไม่วิ่งจริงขนาดนั้นหรอกครับเพราะเหนื่อยแต่มีบางวันอุ้ยนี่อันนี้ไม่เคยพูดเลยไหนที่ยังไงอุ้ยเมื่อก่อนขี้เกียจไงแล้วแบบทำไมอย่าบอกนะว่าโกงป้าโกงเวลาเหรอไม่ใช่โกงเวลาครับโกงเหงื่อปกติเวลาวิ่งเสร็จเราจะต้องเหงื่อชุ่มมันต้องมีเหงื่อชุ่มทั้งตัวเหงื่อชุ่มแต่บางวันแบบไม่อยากป้าไม่อยู่แล้วอยู่คนเดียวเงี้ยแล้วก็เอาเสื้อไปชุบน้ำเอาเสื้อโอเคไปชุบน้ำให้มันเปียกแล้วไปผึ่งแล้วก็เนี่ยวิ่งแล้วคือแล้วก็ไม่วิ่งเลยแต่คือมาแบบแอบเอามาตากให้พ่อเห็นว่าเนี่ย
เหงื่อหนูนะเนี่ยวิ่งทั้งวันเลย ใช่ นะ นี่ ถูกปะ วิ่งมาเนี่ยแฉะเลยนะ โอ้มีอย่างนี้ด้วย มี ซึ่งป้าดูแน่นอนทป ไม่ นี้ เคยรู้ ไม่แต่เทปเนี่ย แต่ ป้า อัน รู้ เนี้ย แล้วนะ รู้แล้วแหละ โอ้โอ้แล้วท ต้ ำ อง อันนี้ มา คือก่อนเราดอเหรอ อันนี้คือก่อน อ๋ออั อันนี้อาจจะช่วงมัธยม ช่วง อืม ประถมปลายๆทั้งที่เริ่มออกกำลังกาย แล้วก็มาตอนแบบม.3 เงี้ยก่อนที่จะไปสอบรดจริงจังมากในการออกกำลังกายครับ อ๋อ เพราะว่าเราต้องผ่าน เราต้องผ่านให้ได้ เพราะถ้าไม่ผ่านนะเราก็จะแบบ มันก็จะไม่ติดรอดอตอนนั้น ใช่จะไม่ติดครับเราวิดพื้นยกเวท วิ่งอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาซิทอัพด้วยครับเพราะว่า โอ้โห เขาทดสอบเรื่องนี้ไง ก่อนพี่จะสุดก่อนพี่จะเป็นอย่างนี้พี่สุดมาก่อนนะเนี่ยใช่ป่ะ ก่อนพี่จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นในวันนี้ พี่ก็เคยออกกำลังกายเยอะมาก่อนนะครับ นี่พูดได้นะถือว่าเป็นคนที่พูดได้ว่าแบบเพราะว่าภาพจำผมเข้าใจว่าน้องนิวไม่เคยออกกำลังกายแบบเกิน1 เดือนนะไม่ชอบ รู้ว่าไม่ชอบแล้วก็คิดว่าคงไม่เคยออกกำลังกายได้นานเกิน1 เดือน แต่ที่ไหนได้จากที่ฟังนี่คือแบบ ก็มีช่วงเวลาที่เราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เหมือนกัน มีครับเฮียก็บอกว่าผมมาแบบบอดี้ไอ้นี่นะ ผมเป็นคนมีโครงที่หน้าอกอยู่เหมือนแบบว่า มี เมื่อก่อน รากฐาน เรา ของ วิ การ ด วิดพื้ พื้ น นไงแล้วเมื่อก่อนเราก็ยกเวทด้วยทำให้อาจจะพอมีบ้าง ซึ่งวันนี้วิทย์ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่เอาแล้วพวกอะไร วิดได้ ม่ แต่ อา เหนื่อย แล้ว แต่ไม่เอาแล้ว ก็ทำได้แต่ก็ไม่อยากทำเลย โอเคมาต้องบอกว่าชื่อรายการเราเนี่ยเป็นเรื่องแบบว่าอยากให้น้องนิวเล่าเรื่องที่สามารถเล่าได้ ในตอนก่อนที่มันเคยเกิดขึ้น และเรารู้สึกอึดอัดใจแล้วก็ไม่ใช่อึดอัดใจกันเรียกว่ากว่าจะผ่านเรื่องนี้มาได้เนี่ย มันยาก แล้วสุดท้ายเรื่องเนี้ย มันสามารถที่จะสอนอะไรคนในตอนนี้ได้ที่เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน อืมเรื่องที่แบบผ่านมายากหรอครับ แต่ผมว่าจริงๆเรื่องที่อยากจะฟัง อันนี้ตัวผมเองอยากรู้แล้วกันเนาะเราถือเป็นเด็กที่เจอเรื่องใหญ่ๆของชีวิตเยอะ แล้วก็รวดเร็ว ก็ใช่ครับอันนี้ก็มันก็ยากจริง ๆ แหละ อืม แล้วก็ผมก็มาเร็วมากๆจริง ๆ ด้วย แต่ว่าอาจจะด้วยนิสัยแบบเป็นคนที่เวลาทำอะไรไม่อยากจะใช้คำว่าเป็น perfectionist หรือเปล่า เพราะว่าไม่อยากเป็นครับถ้าเป็นมันจะแบบกดดันตัวเอง แต่ว่ารู้สึกเวลาเราทำอะไรก็อยากทำให้มันดี เพราะฉะนั้นแบบเราก็เรียกว่าไม่อยากผิดพลาดละกันครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำกันบ้านเยอะมาตั้งแต่ช่วงที่แบบเริ่มทำงานแรกๆ เพราะว่าก็จะคิดในหัวตลอดว่าเราไม่อยากเป็นตัวถ่วงใคร ไม่อยากทำให้แบบมันออกมาไม่ดี แล้วยิ่งทำงานคู่กับเฮียด้วย ซึ่งเฮียก็มีชื่อเสียงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าไม่อยากถ่วงแข้งถ่วงขาเฮีย จนแบบได้ทำงานมาเรื่อยๆ เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆครับ ก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆแหละ ถามว่าผ่านคอนเสิร์ตช่วงแบบงานใหญ่ๆมาได้ยังไงก็ฝึกซ้อมล้วนๆเลยครับ ฝึกซ้อมล้วนๆแต่ไม่ใช่ว่าแบบผ่านมาได้ง่ายนะ มันยากมากเลยครับ เพราะว่ามันมีทั้งจำเพลงมีร้องเพลง มีเต้นด้วยมีจำบล็อกกิ้งด้วยอย่างเงี้ย คือแบบช่วงคอนล่าสุดเลย Dreamcatcher คือร้องไห้ไปหลายรอบมาก ร้องบางทีนั่งรถตู้อยู่อย่างเงี้ยเฮียอยู่ข้างๆฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้ก็นั่งมองหน้าต่าง แล้วก็คิดเรื่องงานคิดอยู่ มั ใน นวน หัว ในหัวนะ ใช่แล้วก็ ก็แอบร้องไห้คนเดียว บางทีก็ไม่มีใครรู้บางทีก็เฮียก็เห็นพี่เลี้ยงที่นั่งอยู่ข้างหลังก็สังเกต แล้วก็มีบางครั้งแบบพี่เลี้ยงพาไปซ้อมเต้นหรือแบบช่วงนั้นน่ะ ก็ร้องไห้บนรถพี่เลี้ยงด้วย ร้องไห้ที่บ้านด้วยเครียดมากเลย เพราะมันรับภาระใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ ใหญ่มาก แต่ว่าพอรู้สึกว่าผ่านช่วงเวลาซ้อมช่วงจำแล้วแบบรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มอยู่ตัวแล้ว มันจะสนุกขึ้น พอไปอยู่บนเวทีปุ๊บมันจะสนุกขึ้นเลย ผ่อนคลายขึ้น มันจะผ่อนคลายแล้วมันสนุกมาก ใช่มันสนุกมากเลย ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะแบบคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายของชีวิต หรือทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะทำอ่ะผมว่ามีหลายคนที่ท้อใจกับการเจอแบบเรื่องหนักๆแบบเนี้ยเราผ่านเรื่องราวเหล่านี้ด้วยคำพูดอะไร ที่ผลักตัวเองมาถึงตรงนี้ได้เพราะผมเชื่อเลยว่าน้องนิวมีวันที่ท้อแน่นอน 100%ยังไงก็ต้องเจอยังไงก็ต้องมีวันที่แบบไม่อยากทำแล้วอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะอยากจะบอกพี่ออฟหรืออยากจะบอกทุกคนว่าหนูขอพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคิดบ้างเหมือนกันครับมุมนั้นตอนที่เหนื่อยมากๆแต่ว่ามันลึกๆก็จะคิดได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าสุดท้าย
เราไม่สามารถทิ้ง อืม หน้าที่ของเราได้สุดท้ายยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ อืม แล้วคน อืม ข้างๆก็จะคอยเชียร์อัพอยู่เสมอแหละครับ ก็จะมีกำลังใจดีๆ มีเฮียมีพี่ออฟอย่างเงี้ย อืม ส่วนใหญ่ทุกคนน่ะ จะไม่บังคับผมอยู่แล้ว อืม เพราะว่าแบบเหมือนจะเป็นฟีลให้กำลังใจมากกว่า เพราะฉะนั้นคำพูดอะไรที่แบบทำให้ผมเดินมาได้ถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีตายตัวหรอกครับ จะเป็นกำลังใจของคนข้างๆ แล้วก็เรียกว่าแบบเป็นสิ่งที่เราเป็นจิตสำนึกของเรา อืม ที่แบบเรา อืม เราต้องทำให้มันได้อ่ะ ไม่งั้น มันไม่ได้เสียหายแค่เราไง อืม คือถ้าเราแบบนี้เราอยากจะเทอะไรเราไม่เอาอะไรแล้วอย่างเงี้ย ไม่ได้ คือไม่ได้มีแค่เราที่เสียหาย ไหนจะพี่ออฟก็เสียหายเผื่อๆมีลูกค้าก็เสียหายอย่างเงี้ย มันถือเป็นการรับผิดชอบของเราแล้ว มันเป็น ด้วย ความรับผิดชอบที่ยังไงเราก็ต้องรับผิดชอบ อุ้ยดีนะ ผมว่าหลายคนถ้าฟังเรื่อยๆจะได้ข้อคิดเยอะมากจากน้องนูนิวเนาะเพราะว่าหลายคนคงสงสัยว่าหุ้ยจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเรื่องราวมาเยอะมากอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าการไม่ยอมแพ้แหละ และการทำตามความรู้สึกของตัวเอง บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ มันสามารถทำงานออกมาได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพทุกๆงานแบบนี้ เพราะว่าคนที่เห็นงานเชื่อเลย เราไม่เคยคิดอยู่แล้วแหละ ผมว่าน้องนิวก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีหน้าตัวเองแปะอยู่กลางสี่แยกเรียบด่วน แปะอยู่ที่สยาม อืม แล้วพอวันที่ไปเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วรู้สึกไงบ้าง หรือรู้สึกแม้กระทั่งวันเวลาที่เจอคนมาเรียก น้องนูนิวไงนี่คือน้องนูนิวไง แรกๆก็ไม่ชินครับ เรื่องแบบอยากเห็นหน้าตัวเองไปแปะอยู่ตรงห้าง อยู่ในแบบจออย่างเงี้ยแรกๆก็ไม่ชินเลยเขินมาก ไม่ค่อยกล้าดูผลงานตัวเองเท่าไหร่ แล้วบางทีไปเห็นหน้าตัวเองใหญ่ๆแปะอยู่ที่สาธารณะอย่างเงี้ยก็จะ เขิน แต่ว่าพอแบบเห็นบ่อยขึ้นก็จะเริ่มชินขึ้นครับ แต่ว่ายังรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก รู้สึกชอบอยากให้มีอีก เยอะ อ๋อรู้สึกว่าเริ่มละแล้วรู้สึกว่าโอเค ๆ มันชินขึ้นแต่ว่าอยากให้มี อยากให้มี ใช่อยากให้มี แต่ก็ยัง เยอะๆ ตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็น อะไรก็ตามที่แบบไม่ว่าจะแฟนๆทำให้ หรือว่าคุณลูกค้าแบบโหโฆษณาเราดีมากเลย อย่างทั้งเฮียทั้งผมอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกขอบคุณรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ ก็ปลื้มปิติ ที่เห็น เนอะ ตัวเองแบบอยู่ที่สาธารณะ ถ้าสมมุติว่าแบบมีลูกค้าเจ้าหนึ่งนี่แบบรักเรามากเลิฟเรามาก แต่อยากได้รูปเราในสมัยเรียนรดไปแปะ กลางสยามเนี่ยได้ไหม ถ้าสมมุติวันนั้นแบบลูกค้าคนนี้คือเจ้าที่เรารักมากเหมือนกันเจ้านี้ แต่เขาแบบคือมันด้วยความที่ต้องการเรื่องราวประวัติชีวิตของเราอะไรเงี้ย เพื่อไปแปะกลางสยาม ในปัจจุบันแล้วเดี๋ยวไปในถูกนอกแล้วเดี๋ยวขอถ่ายใหม่แล้วเรียนลูกค้าตามตรงแล้วขออนุญาตถ่ายใหม่นะคะ ขอถ่ายมาอีกทีนะอย่าเอารูปนั้นไปเลยนะ ขอถ่ายใหม่ ไม่ก็รูปเดิมแต่ว่าเดี๋ยวจะแต่งให้เป็นอีกคนเลย เพราะว่าเราไม่อยากปฏิเสธลูกค้า หรือเป็นลูกค้าที่เรารัก ก็เราก็ทำให้ได้ครับ ทำไม่ได้ แต่อาจจะหน้าเปลี่ยนไปหน่อย เพราะว่าจริงๆผมเชื่อว่าน่ารักอยู่แล้วแหละเพราะว่านี่คือต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ ใช้คำว่าทุกครั้งที่ผมไปทำงานเนาะหลายๆที่หลายๆคนทุกคนจะพูดกับผมเสมอเลยว่าน้องนิวน่ารักมากเลยน่ารักมากจริง ๆที่ทำไมน้องถึงน่าเอ็นดูได้ขนาดนี้ เนี่ยแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าผมมาเจอบ่อยมาก ทุกคนจะถามผมว่าเวลาอยู่กับน้องนิวตัวจริงเขาเป็นยังไง เป็นอย่างที่เราได้เห็นตามอีเวนต์หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็จะพูดเสมอว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับ เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบนี้เลยเขาธรรมชาติแบบนี้เลย แล้วเวลาลูกค้าเจอทุกคนเขาก็จะเอ็นดูแบบนี้ทุกครั้ง แต่ผมเชื่อแหละเวลาเราได้ยินอะไรแบบเนี้ยเขินไหมเอาตรงๆเวลามีคนเดินเข้ามาชมสมมติว่ามีคนเดินเข้ามาชมนิวหนูน่ารักมากเลยลูกเนี่ยหนูแบบเนี่ยหนูแบบน่าเอ็นดูทำไมหนูแบบยิ้มแก้มน่าเอ็นดูได้ขนาดนี้เวลามีคนมาชมเราอย่างเงี้ยรู้สึกไง ก็เขินนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้อง ใช่ไหม ตอบว่าอะไร เนี่ยขนาดโดนชม จะต้อ มั ง น แบบ เยอะมากแล้วนะ จะต้องทำตัวยังไงก็ยังไม่รู้ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ แต่บางทีอยู่ดีมีคนมาชมว่าหนูน่ารักมากเลย แล้วผมต้องตอบว่า แบบก็อยากจะขอบคุณนะครับที่ชมแต่ว่า ก็ยังคิดว่าจะดูมั่นใจไปไหมอ่ะหนูเป็นคนมั่นใจ ใช่ไหม ป จะดูแบบเรามั่นไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วแต่สถานการณ์แหละก็ยิ้มเราก็บางทีก็ว่าขอบคุณครับบางทีก็ไม่หรอก แต่ถ้าสมมติเป็นคนสนิทล่ะส
สมมติเป็นกาแฟพี่เลี้ยงพี่เธออย่างเงี้ยพี่ AR ในบ้านเราเนี่ยนุ่นนิววันนี้น่ารักกันเนี่ย ทราบค่ะ ดูตัวจ้าใช่ปะ แต่ปกติไม่ชมอยู่แล้ว คนใกล้ตัวไม่ชมอยู่แล้ว ปกติพวกนี้จะคอยแกล้งเราเนาะ แกล้ง เป็นสีสันให้กับเรา ก็คอยสร้างรอยยิ้มให้กับเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยเวลาเพราะผมเชื่อนะว่า การที่น้องนุ่นนิวมีทีมงานหรือมีแบ็คที่คอยแบบซัพพอร์ตเวลาออกงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็บิ้วอยู่เหมือนกันนะ ใช่ใช่อันนี้ก็แบบจริงๆคนรอบตัวสำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่มีพี่ๆคอยเล่นด้วยในทุกๆวันอย่างเงี้ยก็คือจะไม่เหลือใครแล้ว นอกจากเฮียเพราะว่าคือแบบอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยตอนถ่ายนิ่งเฮียก็อาจจะมีผมมีเฮียมีพี่แม็กมีนัทมีติวเตอร์มียิม มีหลาย ก็อยู่ คน เป็นแก๊งกัน6คนอย่างเงี้ยไปไหนไปกันแล้วก็เมื่อก่อนจะได้อยู่กับเพื่อนๆเยอะ แต่ว่าพอเราเริ่มแบบมีงานเยอะขึ้นได้ต้องแยกตัวออกมาทำงานอยู่กันแค่กับเฮีย2 คนหรือว่าเราไปคนเดียวอย่างเงี้ยบางทีอยู่กับจะใช้คำว่าเหงาก็เหงา แต่แบบมีเฮียอยู่ก็ใช่ครับ ก็เล่นกับเฮียอยู่แล้วแต่บางทีแบบ ก็อยากเจอเพื่อนด้วยอ่ะก็รู้สึกเหงาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆรอบๆตัวนี่แหละไม่ว่าจะช่างแต่งหน้าพี่สไตลิสต์พี่เลี้ยง AR อย่างเงี้ยทุกคนคือแบบสำคัญมากเนาะแต่เอาล่ะจริงๆคือต้องบอกว่าน้องนุ่นนิวเนี่ยถือว่าได้เจอหลายๆคนได้เจอสังคมหลายๆแบบในการเติบโตที่เรียกได้ว่าอยู่ในวงการแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่ายกย่องแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำในสายของการร้องเพลงและการแสดงด้วยแต่อีกหนึ่งคนที่มาคู่กับเราเลยใครอ่ะพี่ซีใครเรียกว่าไอซีแล้วกัน คุณซีเนี่ยนะเขาถือว่ามีส่วนสำคัญยังไงในชีวิตของเราก็จริงๆถ้าไม่มีเฮียก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมในทุกวันนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันครับเพราะแบบการที่เดินมากับเฮียตั้งแต่แรกเงี้ยเหมือนจะพูดยังไงดีนะ คือเฮียสำคัญมากเท่านั้นแหละครับแล้วก็ ก็เมื่อก่อนผมทำงานไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าในวงการเราต้องทำอะไรบ้างยังไม่รู้อะไรสักอย่างเลยก็มีเฮียนี่แหละคอยให้คำปรึกษาจริงๆแล้วก็คอยเป็นแบบต้นแบบให้เราดูว่าโอเคทำอันนี้ถ่ายแบบเราทำอย่างนี้นะเราไปออกอีเวนต์นะทำแบบนี้นะแล้วเราก็เริ่มแบบซึมซับมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่โอเคเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างหลังจากนั้นเราก็เป็นต้นแบบให้เฮียแทนละไม่ใช่ ไม่ได้เป็นต้นแบบจะพูดยังไงดีครับคือแบบก็เหมือนได้พัฒนาได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ได้เติบโตไปพร้อมๆกันด้วยไหมเติบโตไปพร้อมกันด้วยอยู่แล้วครับเหมือนมีเพื่อนมีคนที่แบบจะเดินไปกับเราด้วยเราไม่ได้ไปตัวคนเดียวครับเพราะถ้าไปตัวคนเดียวเงี้ยเราปกติผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือว่าไม่เซฟอย่างเงี้ยก็จะมีเฮียคอยช่วยดันหลังอยู่ตลอดจนกระทั่งวันนี้มั่นใจขึ้นเยอะมากๆเมื่อก่อนโหสั่นมากเวลาจะขึ้นเวทีตื่นเต้นเป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับจะพรีเซนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากดดันไปหมดเลยใช่แล้วจะสั่นไปหมดเลยจนทุกวันนี้แบบเริ่มมั่นใจขึ้นคือมาจากแฟนๆด้วยที่คอยเชียร์อัพแล้วก็มาจากเฮียด้วยที่คอยสนับสนุนตลอดนี่เขาก็เป็นพลังบวกให้เราเหมือนกันถูกไหมอยากถามนิดนึงอะไรที่เราชอบในสิ่งที่เขาทำให้หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าจะพูดตามตรงเลยว่าเราชอบพี่ซีเพราะสิ่งนี้เลยก็เยอะนะงั้นบอกหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรที่แบบสัก3ข้อแล้วกันที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาทำมาเสมอและดีและอยากให้เขาทำต่อไปพี่เป็นคนใส่ใจใส่ใจแบบเป็นมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วครับอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างเรื่องเปิดขวดน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยคือเปิดมาตั้งแต่สมัยก่อนทุกวันนี้ก็ยังเปิดให้อยู่แล้วก็อย่างการส่งมินิฮาร์ทที่ส่งมาหลายปีแล้วครับส่งแบบไหนมันจะเป็นไม่ใช่ครับจะเป็นแบบ
ตอนสุดปกติจะกลับรถตู้ด้วยกันรถตู้จะวนไปส่งเฮียก่อนแล้วก็ค่อยไปส่งผม เพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนาะแล้วทุกครั้งที่เราแยกกันอ่ะเฮียจะส่งอันนี้ให้ก่อนที่จะส่งก็ขึ้นรถกลับ ก่อน บ้าน ที่จะลง ก่อนที่จะลง เฮียลงปุ๊บลงรถปุ๊บเฮียยื่นนี้มาให้ แล้วประตูรถก็ปิด ทุกครั้ง ทุกครั้งเลย โอ้ ทุกเมื่อก่อนเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ อย่างเรื่องของขวัญหรืออะไรอย่างเงี้ย ปกติผมอาจจะไม่ได้เป็นคนโรแมนติกเท่าไหร่ อืม ปกติ เขากับเราใครโรแมนติกมากกว่ากัน เฮียบอกเลยว่าเฮีย เหรอ ครับเฮียโรแมนติกกว่าเยอะเลย เพราะว่าคือทุกเทศกาลเฮียจะมีอะไรมาให้ตลอด ไม่ว่าจะโหปีใหม่วาเลนไทน์วันเกิดคอนเสิร์ตซิงเกิล1 2 3 4หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่มาเป็นชิ้นก็มาเป็นดอกไม้ บางทีก็เล่นใหญ่มากดอกไม้แบบใหญ่มากตอนคอนเสิร์ตเงี้ยไม่รู้แบบโห จะใหญ่ขนาดนี้ เป็นร้อยแล้วไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ครับ คือแบบบางครั้งเป็นงานเล็กๆเฮียก็ยังมีให้ รู้สึกว่าเฮียแบบใส่ใจแล้วก็โรแมนติกมากเลย แล้วก็ส่วนใหญ่เรื่องเวลาแบบสมมุติจะไปดินเนอร์จะไปร้านอาหารอย่างเงี้ยก็จะเป็นเฮียที่หาร้านมาให้เลือก เฮียจะส่งมาแล้วก็ อ่ะให้หนู หนูชอบที่สุดอันไหนก็จิ้ม ให้ เลย เฮียบอกเฮียเชียร์อันนี้นะ แต่ผมเฮียเชียร์แบบไปคาเฟ่สวยๆแต่ แต่หนูอยากไปที่ห แต่ นึง แต่ผมอยากไปรูฟท็อป แต่ว่าหนูอยากไปอันนี้เฮียก็โอเคตามนั้นแหละ ตามนี้เลยไปรูปท็อปคนดูก็ได้ โอ้ยเขาเป็นคนโรแมนติกอย่างนี้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย เลือกมาแล้วก็ตามใจเลย แสดงว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจดีจริงๆนะกับเพื่อนไม่มีนะเพิ่งมารู้แบ็คกราวด์จริงๆเหมือนกันว่าอ๋อพี่ซีเขาโรแมนติกกว่าน้องคนอื่นอีกเหรออืม ใช่ผมมาไม่ค่อยโรแมนติกขนาดนั้นหรอกเป็นคน คิดไม่เก่งว่าจะแบบถ้าเรื่องของขวัญอย่างเงี้ยโอ้ยคิดยากมากเลยนะกว่า ใช่ ว่าจะซื้อให้เฮียได้เนี่ยว่า จะถูกใจไหม ใช่จะชอบไหม หรือ แล้ว เป ก็ ล่า เฮียมีเยอะมาก อ่ะตัวนี้ เฮีย ก็ แทบจะ ติด มี เหลือเกิน เฮียแทบจะมีทุกอย่างแล้วอะ แต่สำหรับเฮียก็จะคิดมาหามาให้ตลอดว่า หาอะไรใหม่ ๆ มาให้ว้าวตลอด ทุกครั้งที่ได้ของขวัญที่เป็นชิ้นน่ะ ผมก็จะลุ้นมากว่าเฮียครั้งนี้จะซื้ออะไรมาให้ แล้วทุกครั้งที่เฮียซื้อมาให้ก็จะถูกใจตลอดเลย แต่ผมอะ แต่ผมเนี่ยมันจะซื้อให้เขาอะสิ มาก เออ ก็ไม่คิดซื้อไม่เก่งอ่ะ อ้าวมันมีหัวข้อสุดท้ายละก่อนจะหมดเวลาตรงนี้ เอาหนึ่งอย่างเลยที่เรารู้สึกว่า เหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่เราชอบพี่สีที่เขาเป็นแบบนี้เลยที่เขาสามารถที่จะจำเรื่องนี้ได้โดยที่แบบเขาเรียกว่าไงเป็นเรื่องที่เราประทับใจเขามากที่สุด สถานการณ์ไหนเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่า โอ้โหคนนี้แม่งสุดๆว่ะพี่สีแม่งสุดๆว่ะ ชอบเวลาเฮียมาสกินชิปด้วย เพราะปกติพี่ฟี่ก็น่าจะรู้ว่าเฮียเป็นคนไม่ชอบสกินชิป ใช่ โอ้โหตัวนี้นี่ยากเลยแหละแต่ซีเนี่ย ยากมาก ยากค่อนข้างยาก แต่ว่าผมอาจจะทำเยอะกว่าเฮียอยู่แล้ว แต่ว่าแบบทุกครั้งที่เฮียทำอย่างเงี้ย จะเขิน เออโอ้ ชอบ เขาจะไม่ค่อยเริ่มก่อน ก็มีบ้างครับ แต่ แต่ ถ้า ทุกครั้ง มีแล้ว ที่มีแล้วก็คือจะแบบรู้สึกดีมากเลย อยากจะบอกเฮียว่าทำบ่อย นี่ เคยบอกไหมเคยบอกเขาไหม เคยบอกว่าเคยพูดกับเขาไหมเรื่องเนี้ย เคยพูดตรงๆมาแบบเฮียแบบถ้าทำ ไม่ค่อยกล้าพูดหรอก ชอบนาอะไรเงี้ย ๆไม่ค่อยกล้าพูดหรอก ฝากทีมงานตัดช่วงนี้ส่งลิงก์ส่วนตัวให้สิเลย เดี๋ยวส่งลิงก์ใน Google Drive ให้หน่อยนะครับ แยกเดียว ให้สิเลย เขินหน้าเขินทุกคน ไม่ได้พูดทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรอันนี้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่ซีก็ต้องมาดู เดี๋ยวต้องคุณซีต้องได้เห็นแน่นอน เพราะว่าวันที่คุณซีมานั่งในรายการ ผมก็พูดถึงว่าคุณนิวได้น่ารักเหมือนกัน แล้วผมก็เห็นถึงความสัมพันธ์ที่โอเคน้องๆ แล้วก็พี่ซีเนี่ยได้เติบโตมาด้วยกัน มันก็เป็นอะไรที่กี่ปีแล้วอะ3-4 ปีแล้วอะใช่ไหม 4 แล้วแหละ สี่ ครับ ปีแล้วเนาะมันมีช่วงเวลาที่ดี แล้วก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกแบบท้อแท้ใจ หรือช่วงเวลาที่แบบมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างที่เราเห็นคือ พวกคุณน่ารักให้กันและกันเสมอ แล้วก็เติบโตมาด้วยกันเสมอ แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นพวกเราเติบโตอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆนานๆเชื่อว่ามันจะเป็นความสุขให้กับแฟนๆที่น่ารักได้ดูรายการ แล้วก็ได้ดูความสำเร็จของน้องต่อไปเรื่อยๆเนาะเอาละ สาธุ บอกถึงแฟนๆหน่อยละกัน เขาเป็นอีกหนึ่งพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆในการซัพพอร์ตหนู มาจนถึงทุกวันนี้ อยากให้ขอบคุณเลยพวกเขาหน่อยครับ เชิญครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูผมกับพี่ป๊อปปี้นั่งเมาส์กันในวันนี้นะครับ อืม ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปบ้างไหม ไม่รู้ผมพูดรู้เรื่อง โอ้ ไหม รู้เรื่องรู้เรื่อง วันนี้รู้สึกสรวนมาก เพลิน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  นั่งพูดไปเรื่อยๆครับ ก็อยากขอบคุณทุกคน ทั้งโซนนานานุมิซันชัยด้วยที่คอยซัพพอร์ตผมกับเฮียมาตลอดเลยตั้งแต่วันแรก คนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกก็ขอบคุณมากเลยครับ อยู่มากันบางคนก็อยู่มา4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปีแต่บอกว่ารักทุกคนเลยรักทุกคนมากๆ แล้วก็อยากจะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันครับ เพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้ผมตลอด แต่ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าลึกๆแล้วเป็นห่วงทุกคนเหมือนกัน เพราะบางทีอาจจะมีเมนชั่นมาบ้างว่ากำลังเจอเรื่องอะไรที่ไม่ดีอยู่ บางทีอาจจะเข้าโรงพยาบาลหรือว่าสอบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนเลยขอให้ผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆ นานามากมายที่ผ่านไปได้ยากขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนเล่น ให้ผมขอบคุณที่คอยเชียร์อัพทำให้นูนิวที่เป็นเด็กไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นเด็กที่พูดไม่เก่งจนทุกวันนี้โตขึ้นเยอะแล้วก็แสบขึ้นเยอะมากกล้าที่จะเล่นกับทุกคน แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวเองกว่าจะผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็เปลี่ยนถ้าเทียบกับวันแรกก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน แต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะแบบยังอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน นี่น่ารักมากเอาละฝากผลงานซะหน่อยครับน้องนิวครับ ก็ฝากเพลงนูนิวด้วยละกันครับขอฝากเพลงของศิลปินตัวน้อยอย่างนูนิวก็เดี๋ยวจะทำเพลงออกมาเรื่อยๆเลยครับ ก็แล้วยังมีซีรีส์ด้วยซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอที่เล่นกับเฮียเนาะแล้วก็จะมีหนังที่ไปเล่นกับทางค่าย GDH ครับ ใช่นี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลย ชื่อเรื่อง Beauty and the Beat นะครับ ใช่แต่ชื่อเรื่องอาจจะยังไม่ฟันธงขนาดนั้นครับ แต่ว่าก็แถลงข่าวไปแล้วเรียบร้อย ตื่นเต้นมากอยากเริ่มโปรเจกต์แล้วครับ รู้สึกว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่จะตั้งใจทำให้เต็มที่เหมือนกันแล้วก็ผลงานอื่นๆด้วย การันตีผลงานได้เลย เพราะว่าน้องทำเต็มที่ทุกโปรเจกต์จริงๆ รวมถึงโปรเจกต์ที่จะได้เห็นรูปหน้าน้องรูปรอดอที่ ไม่ ส มี ยามอ๋อไม่มีอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีอย่า มี อย่า รูปรอดอป๊อปปี้เดี๋ยวเอามาให้แทน ไม่เอาไม่เอาขอรูปดีๆเถอะ เดี๋ยวผมถ่ายพี่โอปี้แล้วก็ไปรีทัชเอาผมพี่โอปี้ออกให้หมดเลย โอ้ยไม่ต้องมีรูปนั้น แล้วเอา พี่ ไป ก็มี รูปสมัยพี่แบบหัวเกรียนมีเยอะเลย เหรอ โหผ่านมาด้วยกัน เจอมาเยอะมาก เอาล่ะก็ถือว่าวันนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอไว้มีโอกาสนะอยากให้น้องนิวมาแบบจัดเต็มได้อีกนะครับถ้ามีช่วงไหนเหงาช่วงไหนรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบอยากจะเล่าเรื่องราวมารายการได้อีกเลยนะครับขอบคุณมากน้องนิวขอบคุณนะครับ ขอบคุณครั ขอบบ คุณครับ เย้ เย้ รอบหน้าเดี๋ยวเป็นคู่เลย รอบหน้ามาเป็นคู่ เป็นเวอร์ชัน มาแบบมา2 คนเลย ต้องมาอีกเหรอ มาอีกอ่ะ ละเล่น